สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นหรือเราเรียกว่าท้องในวัยเรียนคือมีน้องคนหนึ่งเขาอยากให้ผมมาพูดถึงปัญหานี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะหาข้อมูลแล้วก็เอามาพูดกันผมเริ่มต้นจากการเขียนลงในเพจก่อนแล้วก็เอามาอัดคลิปด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะพูดถึงเพียงแค่ประเด็นกว้างๆเดียวอาจจะไม่ลงรายละเอียดลึกเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะกินเวลาเยอะนะโอเคผมจะพูดทั้งหมด4หัวข้อใหญ่นะครับหัวข้อแรกก็คือเรื่องของธรรมชาติของวัยรุ่นหัวข้อที่2ก็คือการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นในสังคมไทยที่ผมมองว่ามันยังไม่ถูกจุดหัวข้อที่3ก็คือเรื่องของการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นให้ถูกจุดก็คือมันอาจจะไม่ถูกจุด 100% แต่ว่าผมมองว่ามันได้ผลมากกว่าผมมองว่าไม่มีเซ็กก็คือเป็นวิธีการที่ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีที่สุดแล้วก็หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่4ก็คือถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ววัยรุ่นเลือกจะมีเซ็กกันจริงๆมันก็มีได้ครับเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าต้องมีอย่างปลอดภัยก่อนอื่นผมอาจจะฝากรบกวนนิดนึงว่าถ้าหากว่าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อาจจะให้รบกวนช่วยกันกด Subscribe กดติดตามไว้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแล้วก็ถ้าหากว่าเรามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจเราจะได้มาอัปเดตกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะโอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยจากข้อมูลของกองยุทธศาสตร์และแผนงานกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับปัญหาของหญิงวัยรุ่นไทยคลอดบุตรที่มีอายุระหว่าง10ถึง17ปีระหว่างปี2552ถึงปี2562พบว่ามีจำนวน543,304 รายโดยปี2555มีมากที่สุดก็คือเฉลี่ยออกมาก็คือ173คนต่อวันซึ่งจากข้อมูลนี้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่อัปเดตแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจเพราะว่าวัยรุ่นหญิงที่มีอายุต่ำกว่า17ปีต้องบอกตรงๆว่าเขายังไม่มีความพร้อมที่จะมีบุตรซึ่งนี่แสดงให้เห็นเลยว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยมีจำนวนต้อง500,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้วเป็นปัญหาที่ทุกคนควรต้องมองกันผมมองเรื่องนี้อย่างไรก็คือผมมองว่าเราจะต้องช่วยกันให้ความรู้ให้กับวัยรุ่นคือโรงเรียนอย่างเดียวไม่พออาจจะต้องมีผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะต้องให้มีความเชื่อใจไว้ใจกับวัยรุ่นด้วยโอเคทีนี้เนี่ยก่อนอื่นผมอยากจะให้ทุกคนไปรู้จักกับธรรมชาติของวัยรุ่นก่อนผมมองว่าวัยรุ่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขามีอยู่3อย่างที่เป็นธรรมชาติของเขาซึ่งเป็นอะไรที่อยู่ในวัยนี้เป็นเอกลักษณ์ของวัยช่วงวัยรุ่นเลยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจธรรมชาติของเขากันก่อนครับผมอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจธรรมชาติของวัยรุ่นทั้งหมด3ปัจจัยแรกคือเรื่องของฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายแล้วก็เรื่องของระบบเพศทีนี้เนี่ยวัยรุ่นเป็นวัยที่ฮอร์โมนเพศเยอะที่สุดแล้วก็คือแบบเป็นวัยที่ฮอร์โมนเพศเข้มข้นทีนี้พอฮอร์โมนเพศเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้มันจะมีผลต่ออารมณ์ของเขาทำให้อารมณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นอาจจะเซนซิทีฟได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์แปรปรวนอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็อารมณ์ที่เซนซิทีฟด้วยนี่คือสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันครับว่าเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นที่เขาจะมีอารมณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะเข้มข้นปัจจัยที่2คือเรื่องเกี่ยวกับระบบสมองครับคือวัยรุ่นเนี่ยการทำงานของสมองส่วนหน้าเนี่ยเขายังทำได้ไม่ดีเท่ากับวัยผู้ใหญ่สมองส่วนหน้าจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เหตุและผลการคิดไตร่ตรองการยับยั้งชั่งใจพวกนี้คืออธิบายง่ายๆก็คือเมื่อสมองส่วนอารมณ์มีอารมณ์ปุ๊บสมองส่วนหน้าจะเป็นเหมือนกับเบรกที่คอยเบรกอารมณ์ทีนี้พอวัยรุ่นสมองส่วนหน้าเขายังทำงานได้ไม่ดีมันก็หมายความว่าเวลาเขามีอารมณ์เนี่ยเบรกของเขาเหมือนกับว่ามันยังทำงานได้ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวัยรุ่นเจอกับสภาวะหรือสถานการณ์บางช่วงเนี่ยอาจจะเรื่องของการเบรกยับยั้งชั่งใจอารมณ์อะไรเงี้ยหรือการคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่ากับวัยผู้ใหญ่นี่คือปัจจัยที่2ครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับของระบบสมองปัจจัยที่3คือเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนครับคือวัยรุ่นเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่ากลุ่มเพื่อนมีผลต่อเขาเยอะมากอาจจะเรียกได้ว่ามีผลต่อเขามากกว่าอื่นๆเลยคือมากกว่าครูมากกว่าผู้ปกครองมากกว่าทุกอย่างเลยแล้วเพื่อนเนี่ยจะมีผลต่อการชักนำความคิดของเขาด้วยก็คือเพื่อนเนี่ยจะเป็นมีผลต่อการที่แบบนึกออกไหมคือเวลาเขาคิดอะไรตัดสินใจอะไรเพื่อนถ้าเกิดว่าตัดสินใจร่วมกันเนี่ยก็จะมีผลต่อการตัดสินใจของเขาหรือเพื่อนจะเป็นตัวชักนำชี้แนะให้กับเขาได้ด้วยเพราะว่าเพื่อนมีอิทธิพลกับเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีเพื่อนดีไม่ดีอะไรเงี้ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยวัยรุ่นได้เลยว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรที่ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าปัจจัยที่3ของวัยรุ่นก็คือกลุ่มเพื่อนมีผลกับเขาเยอะมากและทุกท่านลองคิดดูครับว่าถ้าหากว่าวัยรุ่นมี3สิ่งนี้แล้ว3สิ่งนี้มันดันสอดคล้องร่วมกันทำให้วัยรุ่นเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมันจะเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนครับว่า
อาจจะเกิดเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าวัยรุ่นนั้นยังมี3สิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่นี่คือธรรมชาติของเขาและ3สิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมกันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ชักพาให้วัยรุ่นนั้นพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีได้ครับเอาล่ะครับทีนี้วิธีหนึ่งที่จะป้องกันปัญหาของการท้องในวัยรุ่นได้ดีที่สุดเลยก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์เพราะว่าถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่มีเซ็กส์มันก็ไม่ท้องแน่นอนครับทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าสังคมไทยเนี่ยมีวิธีสอนให้วัยรุ่นเนี่ยไม่มีเซ็กส์กันได้อย่างไรก็คือสอนให้วัยรุ่นเนี่ยหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์เรามาดูกันว่าสังคมไทยเนี่ยสอนด้วยวิธีอะไรเราลองยกตัวอย่างมาสัก3ตัวอย่างแล้วกันเนาะจะได้ไม่เยอะจนเกินไปตัวอย่างแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานคืออันเนี้ยเราถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กๆผมจำได้ว่าเหมือนกับเราถูกสอนกันมาเรื่อยๆว่าแบบแบบอย่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีสำนวนมากมายเลยเกี่ยวกับสุภาษิตของไทยที่แบบอาจจะสอนด้วยอย่างเช่นสุภาษิตอะไรรักนวลสงวนตัวอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของการแบบอย่าชิงสุกก่อนห้ามอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะสอนกันตลอดว่าสอนเด็กกันตลอดว่าแบบอย่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันได้ผลไหมคือต้องมองไปก่อนว่าผมมองว่าเด็กสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่ว่างอนสอนง่ายใช่ไหมในคนไทยสมัยก่อนแต่ว่าเด็กไปในปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้ถูกสอนง่ายขนาดนั้นแล้วมันต้องแบบมีเหตุและผลมากพอทีนี้เนี่ยเรื่องพวกเนี้ยบางทีเหตุและผลมันมากไม่พอหรือบางทีเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะใช้อำนาจว่าแบบฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันสั่งแกได้ฉันสอนแกได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าแกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแกก็ต้องทำตามฉันอะไรเงี้ยซึ่งเด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วที่จะมาแบบพูดกันอย่างนั้นได้ครับเด็กสมัยนี้บางทีเราต้องมีเหตุผลมากพอที่จะทำให้เขาเชื่อได้ทีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าเรื่องของการมีถ้ามีเซ็กก่อนแต่งงานเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักได้ไม่เพียงพอครับมันก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยไม่เชื่อได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคือเรามีการเสพวัฒนธรรมต่างชาติอะไรเงี้ยคือโลกมันค่อนข้างจะเร็วและเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสอนอันเนี้ยเรื่องของการไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานเนี่ยมันอาจจะล้าหลังไปแล้วครับก็คือมันอาจจะใช้ไม่ได้กับปัจจุบันแล้วเพราะว่าอย่างในทฤษฎีของพวกจิตวิทยาใหม่ๆบางทฤษฎีเขาก็บอกว่าการมีเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็เรื่องของอารมณ์ที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าคือไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่มันอาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันแบบตัดไฟแต่ต้นลมมากกว่าว่าแบบถ้ายูไม่อยากแบบไม่อยากท้องนะไม่อยากมีโรคติดต่อนะไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์จบแค่นี้เพราะว่ายูยังเด็กอยู่ยูรับมือมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะแบบนะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบผมว่ามันอาจจะแบบไม่มีเหตุผลมากพอในปัจจุบันแล้วก็อีกอย่างก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ต้องรอนานก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีจะเรียกว่าไงเขาแต่งงานกันเร็วคือแบบ18-19อายุ18-19เขาแต่งงานกันแล้วปัจจุบันนี้18-19ที่เพิ่งจบม6เองจะต่อมหาลัยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะแบบบอกว่าอย่าชิงสุกก่อนหามใช่ไหมก็รอแป๊บหนึ่งเองก็คือแบบอายุ15อย่างเงี้ยรออีกสัก3-4 ปีก็18-19ก็แต่งงานแล้วก็มีได้ละใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย18-19มันก็ยังทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยอาจจะใช้งานไม่ได้ผลแล้วก็คือเรื่องของการที่ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานอาจจะเป็นคำสอนที่อาจจะล้าหลังไปหน่อยนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นมีบางคนสอนอยู่นะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่แบบอาจจะมีอายุหน่อยเขายังสอนอยู่อะไรก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ว่าผมมองว่ามันอาจจะล้าหลังไปหน่อยอาจจะใช้งานในปัจจุบันไม่ได้อย่างเงี้ยครับเรื่องที่2ที่เรามักจะเอามาใช้กันก็คือเรื่องของการออกกำลังกายช่วยลดอารมณ์ทางเพศเราเคยเห็นในข้อสอบโอเน็ตใช่ไหมมันเคยมีข้อสอบโอเน็ตอยู่ปีหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีอารมณ์ทางเพศทำยังไงไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยคือใช้วิธีออกกำลังกายในการที่จะลดเรื่องของอารมณ์ทางเพศนะซึ่งถ้าเราคิดโดยแบบ common sense ธรรมดามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวก็ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าผมได้อ่านเพจข้อมูลจากเพจหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าคือในหัวข้อที่ว่ายิ่งออกกำลังกายยิ่งอยากวูฮู้อะไรน้อยลงจริงหรือเนี่ยซึ่งเขาเอางานวิจัยมาแปะให้เราอ่านกันซึ่งงานวิจัยเขาก็บอกว่าแบบคือเขาก็ไม่พบว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยลดอารมณ์ทางเพศได้อย่างชัดเจนคือมันอาจจะใช้งานได้ผลกับแค่บางคนแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าแบบการออกกำลังกายจะทำให้อารมณ์ทางเพศลดลงได้แต่กับบางคนเนี่ยพอออกกำลังกายเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะแบบมีอารมณ์มากขึ้นมาอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเอาเป็นว่างานวิจัยของอันนี้ที่เพจเข้ามาแชร์ก็คือการออกกำลังกายมันไม่ได้สามารถลดเรื่องของอารมณ์ทางเพศได้แล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งถ้าจากความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอกการออกกำลังกายก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าแบบ
คือเวลาเรามีอารมณ์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องแบบมันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้พลังงานใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายจนแบบใช้พลังงานจนหมดจนแบบหมดแรงเงี้ยอารมณ์ทางเพศมันอาจจะน้อยลงได้เพราะว่าเราพลังงานเราถูกใช้ไปจนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะถ้าถามผมนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าใช้พลังงานไปกับอย่างอื่นก่อนก็เลยไม่มีพลังงานใช้เรื่องของอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่ามันก็เลยแบบออกมาในแนวที่ว่าแบบถ้าคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณก็ออกกำลังกายซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะแล้วก็ผมเคยดูใน YouTube ช่องหนึ่งด้วยแต่จำไม่ได้ว่าอันไหนก็หาลิงก์ไม่เจอแล้วก็คือเขาเคยไปสัมภาษณ์นักบอลทีมชาติไทยว่าแบบคือถ้าก่อนที่จะเตะบอลเนี่ยแบบมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีได้หรือว่าหลังเตะบอลน่ะก็มีได้ก็คือมันไม่เกี่ยวกันอ่ะก็คือเตะบอลเสร็จปุ๊บก็ไปมีเพศสัมพันธ์ต่อก็ได้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาสัมภาษณ์นักบอลทีมชาติไทยคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมหาคลิปไม่เจอละโอเคอันนี้คือปัจจัยที่2ที่สังคมไทยพยายามที่จะสอนกันนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับถ้าไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ก็เรียกว่าไงช่วยส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดอารมณ์ทางเพศได้ก็คือออกกำลังกายอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สังคมไทยมักจะสอนกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับการไปนั่งสมาธิคือแบบถ้าคุณมีอารมณ์ทางเพศคุณก็ไปนั่งสมาธิซะอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าถามผมมองว่าคือถามว่ามันช่วยได้ไหมมันช่วยได้ครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าถึงมันคืออย่างนี้คือการนั่งสมาธิเนี่ยมันจะทำให้สมองส่วนหน้าเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมันเลือดจะไปเลี้ยงส่วนหน้ามากขึ้นคือการนั่งสมาธิเนี่ยมันจะใช้เรียกว่าไงมันจะมีเรื่องของการถ้าคุณนั่งถึงคุณจะถึงจุดที่แบบปิติถึงจุดที่แบบเรียกว่าไงอารมณ์ดีเรียกว่าไงดีนะคือแบบถึงจุดปิติเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคุณนั่งถึงนะจนถึงจุดหนึ่งแล้วก็คุณจะรู้สึกแบบโอเคกับมันเองแล้วก็อาจจะตัดขาดจากเรื่องอื่นได้รวมถึงอารมณ์ทางเพศอาจจะตัดขาดได้อะไรเงี้ยแล้วก็การนั่งสมาธิเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราฝึกสติในการยับยั้งอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกสติที่มากพอเนี่ยมันก็จะไปยับยั้งอารมณ์เรื่องของอารมณ์ทางเพศได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ทุกคนจะทำได้ครับการนั่งสมาธิเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะมันเป็นเรื่องที่ยากกับบางคนด้วยนะโดยเฉพาะกับในวัยรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายคือถ้าทำได้ทำไปเลยครับสนับสนุนแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายไงแล้วก็ผมมองว่าการที่จะนั่งสมาธิเนี่ยมันต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งจิตใจทั้งร่างกายมันไม่ใช่ว่านั่งแบบแค่ไม่กี่นาทีจะถึงนะครับมันอาจจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายจิตใจไม่พร้อมเนี่ยมันนั่งไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความพร้อมจริงๆแล้วคุณแบบแค่มีอารมณ์ทางเพศแล้วแบบอยากหยุดยั้งอารมณ์ทางเพศด้วยการนั่งสมาธิผมมองว่ามันอาจจะแบบยังทำไม่ค่อยได้เนี่ยคือมันอาจจะทำไม่แน่ใจอาจจะทำได้ก็ได้มั้งแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับถ้าคุณแค่มีอารมณ์ทางเพศแล้วแบบไม่ได้พร้อมอะไรเลยร่างกายจิตใจไม่พร้อมเลยจะเป็นนั่งสมาธิเฉยๆเงี้ยผมมองว่าแบบอาจจะแบบไม่เวิร์กอะไรอย่างเงี้ยนะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่ว่าคนในสังคมไทยมักจะสอนกันว่าแบบเราในเมื่อเราไม่อยากมีปัญหาเรื่องการตั้งท้องก็อย่ามีเพศสัมพันธ์วิธีหนึ่งที่จะช่วยลดการมีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีเพศสัมพันธ์ก็คือ3แนวทางที่ผมบอกไปที่ผมเห็นในสังคมไทยที่เห็นพอสมควรแล้วกันอย่างนี้แล้วกันแต่ไม่แน่ใจว่ามันยังใช้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าก็ยังพอมีเห็นอยู่นะจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะแต่ผมยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคทีนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อต่อไปก็คือแนวทางในการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ที่ผมมองว่าน่าจะได้ผลมากกว่าอันนี้ผมก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลจากการอ่านหลายๆที่มานะแล้วก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลมาว่ามันจะมีแนวทางอะไรในการที่จะลดโอกาสของการมีเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นได้โอเคผมก็เอามาทั้งหมดห้าอย่างแล้วกันเนาะ5อย่างในการที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็มันมีโอกาสที่จะใช้งานจริงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ที่ผมพูดว่าที่ผมหาแนวทางเรื่องของการไม่ให้มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราจะป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนได้จริงๆหรือตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้จริงๆก็คือการไม่มีเพศสัมพันธ์เพราะว่าถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจบง่ายกว่าก็คือมันไม่มีคือไม่มีก็คือไม่ท้องแน่นอนอธิบายง่ายๆไม่ท้อง 100% แน่นอนถ้าไม่มีแล้วนอกจากที่ว่าไม่มีเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วมันยังช่วยป้องกันเรื่องของโรคของเพศสัมพันธ์ได้ด้วยคือโรคเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศมันยังป้องกันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเราก็เลยมาพูดถึงในหัวข้อที่3กันก็คือเรื่องของการที่ว่าถ้างั้นเรามีแนวทางยังไงที่จะช่วยในการที่จะเป็นแนวคิดในการที่จะป้องกันไม่ให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์กันโอเคเราไปดูกันเลยมีทั้งหมด5หัวข้อครับหัวข้อแรกก็คือความไว้ใจครับความไว้ใจเป็นประตูบานแรกที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างได้คือมันต้องมีความเชื่อใจและไว้ใจกันครับผู้ใหญ่ก็ต้องเชื่อใจเด็กเด็กก็ต้องเชื่อใจผู้ใหญ่แต่ว่า
ทีนี้เนี่ยเด็กอาจจะยังแบบมีข้อจำกัดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะต้องเปิดกว้างมากกว่าเราจะต้องมีความเชื่อใจกันครับว่าเราสามารถสอนเรื่องนี้กันได้เราสามารถที่จะอธิบายเรื่องนี้คุยเรื่องนี้กันได้มีการรับฟังกันได้สอนแล้วก็แบบรับฟังกันอะไรเงี้ยไม่ใช่สอนแล้วต่อต้านกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะต้องแบบเป็นที่รับฟังให้กับเด็กเนี่ยแล้วอาจจะต้องแบบทำให้เด็กเชื่อใจอย่างเช่นถ้าหากว่าเด็กมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นความลับอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็ต้องแบบทำให้เด็กเชื่อใจได้ว่าปิดความลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความเชื่อใจกันเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะแย่ตามแล้วก็มันจะดึงให้อย่างอื่นเนี่ยพังตามไปด้วยถ้าเราไม่มีความเชื่อใจไว้ใจกันเพราะฉะนั้นประตูบานแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องมีความไว้ใจเชื่อใจกันครับแล้วก็คุณอาจจะมองว่าแบบโรงเรียนอาจจะสอนเรื่องเกี่ยวกับเพศแล้วแต่ว่าผมมองว่ามันยังไม่พอผู้ใหญ่เนี่ยต้องสอนด้วยคือผู้ปกครองเนี่ยสำคัญสุดเพราะว่าสุดท้ายเด็กอยู่กับผู้ปกครองมากที่สุดถ้าว่าตั้งแต่เขาโตมาเนี่ยผู้ปกครองเป็นคนที่เด็กไว้ใจที่สุดมันก็จะมีผลมีอิทธิพลมากที่สุดเวลาผู้ปกครองสอนอะไรก็จะมีผลกับตัวเด็กมากที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละก็คือสิ่งความเชื่อใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จะมีตอนวัยรุ่นนะต้องมีมาก่อนแล้วนะคือต้องมีตั้งแต่วัยเด็กแล้วต้องเชื่อใจกันมาก่อนแล้วนะเป็นสิ่งแรกเลยเป็นขั้นตอนแรกเลยที่ว่าเราต้องมีความเชื่อใจกันนะแล้วก็เนี่ยแหละครับก็คือโรงเรียนอย่างเดียวไม่พออาจจะต้องมีการแบบในวัยในผู้ปกครองด้วยอาจจะต้องสอนด้วยแล้วก็บางทีสอนเนี่ยต้องสอนก่อนวัยรุ่นด้วยนะก็คือแบบก่อนที่เด็กกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นอาจจะต้องมีการสอนเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เรื่องของการป้องกันเพศเรื่องอะไรพวกนี้ต้องมีการสอนบ้างแล้วก็คืออย่าสอนช้าเกินไปเพราะว่าถ้าเด็กเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยบางทีอาจจะช้าไปอาจจะต้องสอนก่อนล่วงหน้าด้วยโอเคข้อแรกผมขอฝากไว้ครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อใจกันอันนี้สำคัญมากนะมันจะถ้าไม่เชื่อใจกันมันจะดึงให้มันการเชื่อใจกันไม่ใช่แค่เรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียวเรื่องอื่นด้วยต้องเชื่อใจกันถ้าเราไม่มีความเชื่อใจกันมันจะดึงให้ความสัมพันธ์เรื่องอื่นแย่ตามไปด้วยครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับการให้เกียรติครับคือวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เราต้องให้เกียรติเขาก็คือเราต้องให้เกียรติเขาว่าเขาไม่ใช่เด็กแล้วเขาโตพอที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้แล้วในทางเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังไม่ใช่วัยผู้ใหญ่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการให้เกียรติเขาระดับหนึ่งด้วยให้เขาตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้ด้วยระดับหนึ่งแล้วก็ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการให้เกียรติก็คือเราต้องสอนให้วัยรุ่นเนี่ยให้เกียรติเพศตรงข้ามครับอย่างในเพศชายอย่างเงี้ยเราก็ต้องสอนว่าเราต้องให้เกียรติเพศหญิงคือเราก็ต้องสอนเขาว่าคือผู้ชายเนี่ยพูดตรงๆว่ามันจะมีแบบบางครั้งเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกบางทีแบบมันมีอารมณ์ชั่ววูบหรือมีอะไรใช่ไหมแบบบางทีมันก็แบบใช้อารมณ์ในการแบบพูดตรงๆเลยว่าผู้ชายบางทีเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากมายด้วยซ้ำไม่ได้รักผู้หญิงหรือไม่ได้อะไรด้วยซ้ำแต่ว่าพอมันมีอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็แบบอยากจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบถ้าเกิดว่าเราสอนการให้เกียรติเนี่ยคือมันก็จะมีแบบเมื่อผู้ชายกำลังมีอารมณ์อย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้ไม่ควรทำนะเฮ้ยเราควรจะให้เกียรติผู้หญิงนะอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ทำได้นี่อันนี้คือเรื่องของการสอนให้เกียรติเพราะว่าต้องยอมรับตรงๆว่าผู้ชายเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีอารมณ์เวลามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้มข้นและรุนแรงแล้วก็บางทีมันยับยั้งยากอะไรอย่างนี้แล้วก็บางทีมันไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำมันไม่มีอะไรเลยบางทีแบบมันพูดตรงๆคือมันมีอารมณ์มันก็อยากจัดอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้รักไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งแรกก็คือเรื่องของการให้เกียรติคือแบบเฮ้ยผู้หญิงไม่ใช่ทาสของอารมณ์นะอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องสอนผู้ชายส่วนการสอนวัยรุ่นหญิงเนี่ยเราก็ต้องสอนครับว่าคือมันคุ้มไหมกับการเอาร่างกายไปแลกกับอะไรก็ไม่รู้คือผู้ชายเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าผู้ชายบางทีเวลามันมีอารมณ์เนี่ยมันก็คือแค่อยากจัดแค่นั้นเองบางทีเนี่ยเขาไม่ได้รักอะไรเราเลยแต่ผู้หญิงบางทีอาจจะแบบเข้าใจว่าเขารักหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับผู้ชายบางทีแบบพูดตรงๆก็คือเราก็เห็นข่าวใช่ไหมที่แบบฟันแล้วทิ้งอะไรเงี้ยฟันแล้วเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนนิสัยอะไรเงี้ยก็คือบางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็คือเอาแล้วผู้หญิงเนี่ยเอาร่างกายเนี่ยไปแลกกับอารมณ์ของผู้ชายแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันพอมีปุ๊บมันอาจจะแบบเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันคุ้มไหมครับคือเราก็ต้องสอนวัยรุ่นหญิงว่าทำแบบนั้นมันคุ้มไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเอาร่างกายของเราไปเสี่ยงกับอะไรก็ไม่รู้เอาไปเสี่ยงกับไม่ใช่อาจจะเสี่ยงแค่เรื่องท้องหรืออาจจะเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันคุ้มไหมครับกับการที่เอาร่างกายของเราไปเสี่ยงกับอะไรก็ไม่รู้อย่างนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องสอนให้กับวัยรุ่นหญิงเนาะแล้วก็เนี่ยแหละมันเรื่องของการให้เกียรติกันเนาะก็คือผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็ต้องแบบก็ต้องให้เกียรติผู้ชายเหมือนกันว่าแบบบางทีเนี่ยการที่เราเอาร่างกายไปสนองต่ออารมณ์เนี่ยมันอาจจะแบบไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีผลกระทบตามมาที่เราอาจจะรับมือไม่ได้อย่างเงี้ยครับสิ่งที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งเร้าครับคือถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งเร้าเนี่ยเราก็ต้องลดสิ่งเร้าเช่นการแต่งตัวอย่างเงี้ยบางที
วัยรุ่นหญิงแต่งตัวอาจจะแบบนึกออกไหมอะไรแบบอาจจะแบบแต่งตัวแบบเซ็กซี่เต็มที่อะไรเงี้ยอาจจะแบบแบบโชว์ของเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ว่าไอการแต่งตัวแบบนั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งเร้าสำหรับเพศชายอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการระวังตัวด้วยว่าแบบถ้าเรารู้ตัวว่ามันแต่งตัวเป็นสิ่งมันแต่งตัวยั่วยุอย่างเงี้ยเป็นสิ่งเร้าเงี้ยเราอาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสถานที่อะไรอย่างนี้ด้วยก็ต้องลดลงนิดนึงคือถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งเร้าก็อย่าทำเช่นการแต่งตัวแบบนึกออกไหมการแต่งตัวเป็นสิ่งเร้าแล้วก็ไปในสถานที่ที่มันเป็นแบบ2 ต่อ 2ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งเป็นสิ่งเร้ามากขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งเร้าเนาะเรื่องที่4ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคบกัลยาณมิตรครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าวัยรุ่นเพื่อนมีผลเพื่อนมีอิทธิพลเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคบเพื่อนที่ดีก็จะช่วยนำพาเราช่วยชักนำเราหรือช่วยชี้แนะเราไปในทางด้านที่ดีครับบางทีเพื่อนที่แบบไม่โอเคอย่างเงี้ยอาจจะยั่วยุเราให้เรามีเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเราอาจจะต้องเลือกคบเพื่อนที่ดีๆหน่อยเนาะก็จะช่วยเราได้แล้วก็เวลาเราตกอยู่ในสถานการณ์อะไรเพื่อนที่ดีอาจจะช่วยนำพาให้เราไปเจอสิ่งที่ดีได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็อีกเรื่องนึงที่ควรจะนี่เอาไว้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคบเพื่อนที่ดีครับแล้วก็เรื่องที่5ครับเรื่องที่5เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าจริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการช่วยตัวเองครับก็คือการช่วยตัวเองเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบเวลาเรามีอารมณ์ใช่ไหมเราก็แบบช่วยตัวเองเนี่ยบางทีมันก็แบบเป็นการตอบสนองต่ออารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะจบละอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ก็ได้ก็คือช่วยตัวเองแล้วมันก็แบบมันก็ผ่อนคลายแล้วอะไรเงี้ยเนาะการช่วยตัวเองเนี่ยมันหลายอย่างครับมันดีหลายอย่างก็คือมันอาจจะแบบทำให้เราปลอดภัยต่อการตั้งครรภ์แล้วก็ปลอดภัยต่อการมีโรคทางเพศอะไรพวกนี้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบมันจบที่ตัวเองมันง่ายสุดแบบมีเวลาไหนก็ได้แบบเวลาเราสะดวกเมื่อไหร่ก็มีตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็นี่แหละก็คือมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็การช่วยตัวเองมันก็ทำให้เรามีความสุขด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยตัวเองก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่แบบพอเวลาเรามีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ช่วยตัวเองมันก็จะช่วยลดอารมณ์ทางเพศเราก็ไม่ต้องถึงขนาดมีเพศสัมพันธ์จริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้ครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการช่วยตัวเองเนาะโอเคครับอันนี้ก็เป็น5แนวทางนะครับที่ผมได้สรุปมาให้ว่ามันจะเป็นการช่วยลดโอกาสที่ทำให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์กันได้นะก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าไม่มีเท่ากับไม่ท้องมันก็จะง่ายสุดโอเคครับเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ก็มีได้แต่ต้องมีอย่างปลอดภัยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่ดีครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเมื่อวัยรุ่นมันเข้าสู่วัยรุ่นมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันมีอารมณ์ทางเพศอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าถ้าจะมีเพศสัมพันธ์จริงก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ว่าต้องมีอย่างปลอดภัยนี่คือสุดท้ายเลยนะคือจะมีก็มีได้ครับเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์ก็มีข้อดีอยู่คุณก็มีการเรียนรู้หลายๆอย่างเนี่ยมีเรื่องของประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหมมันจะได้เรียนรู้หลายๆเรื่องมันก็เป็นข้อดีของการมีเพศสัมพันธ์เหมือนกันแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือต้องมีอย่างปลอดภัยผมขอพูดรวมๆสัก2อย่างแล้วกัน2แนวทางแล้วกันที่ว่าทำยังไงที่จะมีอย่างปลอดภัยเนาะโอเคสิ่งแรกก็คือเรื่องของการใส่ถุงยางอนามัยครับคืออย่างนี้ครับคือในต่างประเทศเขาจะมีคำพูดที่ว่าไม่ใส่ถุงไม่มีเพศสัมพันธ์ก็คือการใส่ถุงเนี่ยนอกจากมันจะเป็นการให้เกียรติเพศตรงข้ามแล้วเนี่ยมันยังเป็นการป้องกันเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็โรคติดต่อได้ด้วยมันเป็นการเซฟตัวเองด้วยคือผมเคยคุยกับน้องๆเนี่ยเคยเจอเหมือนกันนะกับน้องๆบางคนแล้วก็เคยเจอรุ่นพี่บางคนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยคุยกับเด็กนักเรียนเนี่ยคือเด็กบางคนมันก็พูดว่าแบบเฮ้ยแบบไม่ใส่หรอกอะไรเงี้ยคือแบบสดดีกว่าแบบสดยังไงก็แบบดีกว่าเนี้ยสดได้อารมณ์กว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าสดได้อารมณ์กว่าไหมอันเนี้ยผมไม่ทราบแต่ว่าถึงมันจะได้อารมณ์กว่าหรือไม่ได้อารมณ์กว่าผมมองว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราสดแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ว่าสดแล้วอาจจะเกิดโรคติดมาอย่างเงี้ยสดแล้วอาจจะเกิดการตั้งท้องเป็นพ่อของเด็กโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันคุ้มไหมครับมันไม่คุ้มหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสดเลยครับมันไม่คุ้มหรอกคือถ้าจะมีก็ใส่ถุงเถอะครับเป็นการป้องกันแล้ววัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่อสุจิเยอะมากด้วยคืออาจเยอะที่สุดแล้วอะไรเงี้ยมันเพราะว่าฮอร์โมนเพศมันสูงอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบทำให้แบบโอกาสตั้งครรภ์ก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใส่ถุงเถอะครับเป็นการป้องกันได้ที่ดีอย่างหนึ่งนะทีนี้อีกสิ่งหนึ่งอันนี้จะเป็นด้านของผู้หญิงบ้างก็คือเรื่องเกี่ยวกับยาคุมทีนี้เนี่ยผมมองว่าสุดท้ายยาคุมก็ใช้ได้แต่ว่าสุดท้ายผมมองว่ายาคุมยังไงมันก็ไปขัดธรรมชาติของร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้ยาคุมด้วยความระวังนิดนึงนะอาจจะต้องศึกษานิดนึงแล้วก็ผมเคยดูคลิปของในรายการหนีเหลาเป่าติ้วของรายการของน้าเน็กเรื่องเกี่ยวกับเพศเขาก็บอกว่าวิธีหนึ่งในการช่วยป้องกันเรื่องของวัยรุ่นตั้งครรภ์ได้ก็คือผู้ชายใส่ถุงผู้หญิงกินยาคุมก็จะช่วยได้เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นเรื่องนึงที่แบบลองไปศึกษากันดูนะโอเค
ทีนี้มันก็มีเรื่องบางเรื่องเหมือนกันที่ว่าบางคนเข้าใจผิดแล้วก็ยังใช้อยู่เพราะว่าเขามองว่าป้องกันการตั้งครรภ์ได้แต่ว่าอย่าไปใช้ครับเพราะว่ามันประสิทธิภาพมันต่ำอย่างเช่นเรื่องของการนับ7วันก่อน7วันหลังอะไรเงี้ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับกับวันไข่ตกบางทีแบบมันโดยเฉพาะคนที่ประจำเดือนไม่เรียกว่าไม่มาตรงเวลาอะไรเงี้ยมันจะยิ่งแบบนับยากเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ถึงแม้ว่าเป็นคนที่ประจำเดือนมาตรงแต่ว่ามันก็ไม่แน่นอนมันก็ไม่ชัวร์อยู่ดีอย่าไปใช้ครับประสิทธิภาพมันต่ำแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของยาคุมฉุกเฉินยาคุมฉุกเฉินเนี่ยเขาบอกว่ามันใช้ได้กับแค่2อย่างก็คือเรื่องของการป้องกันการตั้งท้องแบบที่ถุงยางแตกกับอีกอย่างนึงก็คือการถูกข่มขืนที่เหลืออย่าไปใช้เพราะว่าประสิทธิภาพมันต่ำก็อย่าไปใช้เลยแล้วก็อันนี้ฝากถึงน้องๆผู้ชายด้วยก็คือเรื่องของการที่ว่าแบบน้องผู้ชายบางคนเนี่ยชอบคิดแบบว่าแบบเรียกว่าไงเนี่ยคือแบบพอจะถึงจุดสุดยอดเมื่อไหร่ค่อยชักออกมาอย่างเงี้ยว่าง่ายก็คือแตกงอกถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือเรื่องของการแตกงอกแบบแตกงอกไม่ท้องอะไรเงี้ยจริงๆมันท้องได้นะถ้าแตกงอกมันก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าแตกงอกเนี่ยคือโอเคคุณแตกงอกก็จริงแต่ว่าช่วงที่คุณมีเซ็กอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยคุณยังไม่แตกแต่ว่ามันมีอสุจิบางส่วนหลุดออกไปบ้างแล้วเนี่ยมันก็ท้องได้หรือถ้าเกิดว่าเป็นน้ำสองเนี่ยคือถ้าเกิดแบบมีเซ็กกันครั้งแรกไปแล้วเนี่ยจะมีครั้งที่2ต่อกันเลยอย่างเงี้ยไอเชื้ออสุจิที่มันยังติดอยู่ตรงหัวอวัยวะเพศมันอาจจะยังหลงเหลืออยู่พอคุณเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็แบบมันก็อาจติดตรงนั้นไปได้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ถุงเหอะคืออย่าไม่มองว่าแบบใช้วิธีแบบป้องกันการตั้งครรภ์โดยการแบบแตกนอกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ผลหรอกแล้วก็อันนี้ผมเคยคุยกับเพื่อนแบบที่พอรู้จักกันที่แบบเขาอาจจะดักๆอย่างเงี้ยเขาก็ใช้วิธีนี้แตกนอกแต่พอถึงเวลามีเซ็กจริงๆปุ๊บเนี่ยดึงออกมาไม่ทันอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าแบบจะแตกนอกแต่ว่าดึงไม่ทันก็แตกในไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเลยครับวิธีนี้อย่าไปใช้เลยเนาะมันไม่ได้ผลสุดท้ายเนี่ยผู้ชายใส่ถุงผู้หญิงกินยาคุมผมว่าป้องกันได้ดีกว่านี่แหละโอเคสุดท้ายก็สรุปแค่ตรงนี้เลยครับว่าสุดท้ายถ้าจะมีเซ็กก็มีได้ครับคือไม่ต้องไปป้องกันคือเราป้องกันไม่ให้มีเซ็กก่อนแต่ว่าถ้าอยากจะมีจริงถ้าสุดท้ายคิดอย่างดีแล้วไต่ตรองอย่างดีแล้วอยากมีจริงก็มีได้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแต่ว่าต้องมีอย่างถูกต้องแล้วก็ต้องป้องกันให้ดีครับโอเคครับสุดท้ายที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือผมอยากจะให้ทุกคนตระหนักเรื่องของปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนาะแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันลดปัญหาเรื่องพวกนี้ด้วยคือถ้าเกิดว่ามีการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นออกมาเนี่ยมันไม่ดีกับทุกฝ่ายแล้วพ่อแม่ของวัยรุ่นเองก็ถูกสังคมมองในแบบไม่ดีส่วนตัววัยรุ่นเองเขาก็ไม่ดีครับเพราะว่าเขาไม่พร้อมที่จะมีลูกเขาพอเขามีลูกขึ้นมาปุ๊บเขาแบบมันมีเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เขายังไม่พร้อมแล้วตัวโดยธรรมชาติของวัยรุ่นเนี่ยมันยังไม่มีความพร้อมในหลายๆด้านที่ว่าจะมีลูกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขาก็เป็นพ่อแม่ที่ไม่พร้อมอีกอย่างเงี้ยแล้วตัวลูกของเขาเองที่เกิดจากการตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้แบบตั้งใจเงี้ยก็อาจจะแบบถูกการเลี้ยงดูที่ไม่ดีเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่ไม่ดีเพราะว่าพ่อแม่ยังเป็นวัยรุ่นที่ยังไม่พร้อมเงี้ยก็อาจจะทำให้เด็กเติบโตมาในกับการเลี้ยงดูไม่ดีและในอนาคตก็อาจจะเป็นภาระของสังคมอาจจะเป็นปัญหาของสังคมได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อดีเลยครับกับการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะโอเคนี่คือสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ครับผมอยากให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหานี้เนาะโอเคครับก็ไม่มีอะไรละก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ช่วยกันดูแลปัญหานี้ด้วยนะมันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมนะอย่านิ่งดูดายอย่างนี้อย่างเดียวแล้วกันเนาะแล้วก็หากใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็กดไลค์ได้แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กันได้เนาะเผื่อมีคลิปแนวนี้อีกจะได้แบบไม่พลาดกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ